เป็นหน้ามองที่เสาไฟมันลมเนาะเสาไฟมันลมใช่หนูไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทับเจอเหยียบออกมาบ่ได้ลุงหายเจ็บขาไหมเสาไฟมันทับเจอเหยียบออกมาบ่ได้ไม่เป็นไรเลยครับไม่ช่วยมันเป็นอย่างหลายโตไม่ยัดเข้าเยอะว่ะช่วยครับกับหมูนะครับหมูแดดเพื่อนี่ครับหมูต้มสดตัดครับช่วยกันดูเลยนี่เสาไฟลมเขาบอกไม่มีนะเมื่อกี้ถามเสาไฟฟ้าล้มในซอยคลองตันทิกุลเราอยู่กันในซอยคลองตันทิกุลนะครับไฟจะเยอะหน่อยรถการไฟฟ้าเยอะหน่อย